ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงกระแสของผู้สนับสนุนและแฟนบอลที่เกิดขึ้นหลังจากข่าวการแต่งตั้งและปลดไอซีมาสดะออกจากตำแหน่งโค้ชทีมไทเซซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการฟุตบอลไทยก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปดูประกาศจากสมาคมไทเซที่เป็นต้นเหตุของทุกอย่างสมาคมไทเซได้ออกแถลงการยกเลิกสัญญากับไอซีมาสดะโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งรับตำแหน่งได้ไม่นานโดยให้เหตุผลว่าหลังการประเมินของคณะกรรมการเทคนิคของคริสตจักรพบว่าทิศทางและแนวทางการสร้างทีมของเขาไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรประธานคณะกรรมการเทคนิคจังปอนจิพร้อมได้รองประธานสมาคมปอนติโอและนายพลวิจิมรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆได้เข้าพบอิชิอิที่สำนักงานคริสตจักรเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เพื่อแจ้งเรื่องการยกเลิกสัญญาอย่างเป็นทางการเหตุผลหลักคือแนวทางการทำงานของอิชิอิไม่ตรงกับแนวคิดของคณะกรรมการเทคนิคและเมื่อรวมกับผลงานที่ผ่านมาซึ่งยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังจึงตัดสินใจยุติสัญญาสมาคมยังได้ออกแถลงขอบคุณอิชิอิที่ทุ่มเทให้กับทีมชาติไทยนับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2023 ซึ่งเขามีสถิติการคุมทีมชนะ 16 นัดจาก 30 เกมคีได้เป็น 53% พร้อมอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคตไม่ว่าจะทำงานในฐานะโค้ชหรือทีมงานก็ตามส่วนเรื่องการหาตัวโค้ชคนใหม่คณะกรรมการเทคนิคระบุว่าจะดำเนินการคัดเลือกโดยเร็วเพื่อให้ทีมชาติไม่สะดุดในการแข่งขันที่เหลืออยู่แต่หลังจากแถลงข่าวเพียงไม่กี่ชั่วโมงอิชิอิได้โพสต์ข้อความใน Instagram Story ว่าวันนี้ผมถูกเรียกไปที่สมาคมทีมชาติเวลา 10 นาฬิกาเพื่อทบทวนเกมกับไต้หวันหลังการประชุมพวกเขาก็แจ้งว่าจะยกเลิกสัญญาผมเหตุผลคือพวกเขาต้องการปรับเปลี่ยนทีมงานในแต่ละชุดอายุผมยังตกใจกับเรื่องนี้และบอกว่าจะคุยกันอีกครั้งในครั้งหน้าแต่สุดท้ายผมยังไม่ได้เซ็นเอกสารใดๆอย่างไรก็ตามประกาศการยกเลิกสัญญากลับถูกเผยแพร่ในช่วงบ่ายวันเดียวกันซึ่งทำให้อิชิอิรู้สึกว่ากระบวนการทั้งหมดนั้นไม่โปร่งใสและขาดความซื่อสัตย์หลังจากนั้นกระแสในโลกออนไลน์โดยเฉพาะจากแฟนบอลไทยก็ระอุขึ้นทันทีหลายคนรู้สึกไม่พอใจและมองว่าการปลดอิชิอิเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมคอมเมนต์จำนวนมากในโซเชียลมีทั้งข้อความเชิงวิพากษ์และการเรียกร้องให้ผู้บริหารออกจากตำแหน่งออกไปบางคนกล่าวว่าการกระทำนี้เป็นการไม่ให้เกียรติโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ทำงานอย่างจริงใจคนญี่ปุ่นเขาซื่อสัตย์แล้วทำไมถึงถูกปฏิบัติแบบนี้อีกคนแสดงความไม่พอใจต่อคณะกรรมการว่าฉันจะไม่พูดชื่อคนที่อยู่ในห้องประชุมแต่พวกคุณจำได้ไหมว่าตอนทีมเสมอกับเกาหลีใต้สถานการณ์น่าเป็นยังไงโค้ชชุดนั้นคืออิชิอิแล้วตอนนี้กลับปลดเขาออกไปง่ายๆแบบนี้เหรอบางคนมองว่าคณะกรรมการเทคนิคไม่ได้มีผลงานที่ชัดเจนเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาใครเป็นคนประเมินพวกเขาทำไมถึงมีสิทธิ์ปลดโค้ชที่กำลังสร้างผลงานดีขึ้นเรื่อยๆแฟนบอลอีกกลุ่มตั้งคำถามว่าการปลดโค้ชในช่วงที่เหลือเวลาไม่ถึงเดือนก่อนการแข่งขันน่าสำคัญเป็นการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบและอาจส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของนักเตะพวกเขากำลังพยายามเลียนแบบอินโดนีเซียหรือเปล่าอินโดนีเซียพัฒนาอย่างมีระบบแต่ไทยกลับทำลายสิ่งที่กำลังดีขึ้นบางความคิดเห็นถึงกับบอกว่าคณะกรรมการเทคนิคควรถูกยุบเป็นหน่วยแรกเพราะพวกเขาคือสาเหตุของความล้มเหลวทั้งหมดกระแสวิจารณ์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แฟนบอลทั่วไปแต่ยังลามไปถึงกลุ่มผู้สนับสนุนและอดีตนักเตะที่เคยร่วมงานกับสมาคมหลายคนมองว่านี่อาจเป็นครั้งแรกที่คริสตจักรถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการบริหารและการแต่งตั้งโค้ชมันน่าตลกที่คณะกรรมการเทคนิคออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนพวกเขารู้เรื่องฟุตบอลดีทั้งที่จริงแล้วกลับไม่เคารพโค้ชเลยบางความเห็นกล่าวว่าพวกเขาปลดอิชิอิเพราะควบคุมเขาไม่ได้เขาเป็นคนที่ทำงานอย่างอิสระและไม่ยอมตามคำสั่งที่ไม่มีเหตุผลเสียงวิจารณ์ยังขยายไปถึงระดับโครงสร้างของสมาคมประธานสมาคมก็แค่ตำแหน่งแต่คนที่มีอำนาจจริงอยู่เบื้องหลังนั่นแหละคือเหตุผลที่วงการฟุตบอลไทยไม่ก้าวหน้าแม้จะผ่านไป20หรือ30ปีแล้วแฟนบอลบางคนยังเตือนว่าถ้าทีมชาติยังตกต่ำสมาคมจะต้องรับผิดชอบตอนนี้อยู่อันดับ96ของโลกถ้าตกลงอีกก็จะยิ่งแย่หลายคนมองว่าในขณะที่อิชิอิพยายามสร้างทีมใหม่ด้วยความอดทนกลับถูกตัดสินจากมุมมองการเมืองภายในมากกว่าผลงานในสนามอีกเสียงหนึ่งกล่าวว่าบางทีนี่อาจเป็นเรื่องดีสำหรับอิชิอิเพราะเขาจะได้หลุดพ้นจากระบบที่ไม่เป็นธรรมขณะที่บางคนแสดงความกังวลว่าถ้าทีมชนะสิงคโปร์ได้พวกเขาจะใช้ผลงานนั้นมาสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองทั้งที่โค้ชตัวจริงไม่อยู่แล้วมีการตั้งคำถามต่อไปว่าหลังการเลือกตั้งภายในสมาคมคนกลุ่มเดิมจากสโมสรกีฬาเดิมก็อาจกลับมามีบทบาทอีกครั้งถ้าไม่เปลี่ยนโครงสร้างเราก็จะได้เห็นเรื่องเดิมซ้ำอีกความคิดเห็นจำนวนมากเห็นตรงกันว่าหากทีมชาติไทยไม่ผ่านรอบคัดเลือกครั้งนี้ทุกฝ่ายในคริสตจักรควรแสดงความรับผิดชอบและลาออกถ้ายังแพ้อีก2เกมที่เหลือทุกคนในคริสตจักรควรออกจากตำแหน่งแล้วเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดหลายคนมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้เร็วเกินไปพวกเขาน่าจะรออีก2เกมก่อนตัดสินใจถ้าผลงานยังไม่ดีค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มันเหมือนการลงโทษโดยไม่มีเหตุผลสุดท้ายเสียงจากแฟนบอลยังสะท้อนความไม่พอใจต่อการบริหารที่ขาดความโปร่งใสและไม่รับฟังความคิดเห็นจากสังคมฟุตบอลนี่ไม่ใช่การพัฒนาแต่มันคือการแสดงอำนาจข้อสรุปของหลายคนคือสมาคมต้องทบทวนการตัดสินใจของตนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลแค่กับโค้ชแต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยในสายตาแฟนบอลทั่วประเทศอีกด้วย
ยินดีกับอิชิอิที่ได้หลุดพ้นจากสถานการณ์นี้หลายคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องดีที่เขาจะได้ไปทำงานกับทีมที่มีระบบดีกว่าและเปิดโอกาสให้เติบโตมากกว่าในประเทศนี้แฟนบอลบางคนถึงกับพูดว่าเขาเคยเป็นโค้ชคนโปรดของฉันแต่ตอนนี้ฉันดีใจที่เขาได้ออกไปเขาสมควรได้รับโอกาสกับทีมที่ให้เกียรติในความสามารถของเขามากกว่านี้หลายคนยังเรียกร้องให้เขารับงานคุมทีมชาติอื่นและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังมีศักยภาพที่จะพาทีมประสบความสำเร็จได้แม้ผลงานของเขาจะมีเพียงแชมป์ AFF และซีเกมแต่สิ่งที่เขาสร้างไว้ชัดเจนกว่าคือความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยในเชิงระบบอิชิอิให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ทดลองแทคติกหลายแบบและทำให้นักเตะในลีกภายในประเทศมีแรงจูงใจมากขึ้นที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อรับใช้ทีมชาติเขาเดินทางไปชมการแข่งขันตามสนามต่างๆเพื่อค้นหาผู้เล่นที่มีศักยภาพอย่างไรก็ตามหลายคนก็มองว่าแม้เขาจะตั้งเป้าไปฟุตบอลโลกแต่ในทางปฏิบัติเขายังไม่ได้พัฒนาเยาวชนอย่างเป็นระบบจึงกลายเป็นช่องว่างที่ยังแก้ไม่สำเร็จเสียงวิจารณ์ต่อคริสตจักรหรือสมาคมยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆบางคนบอกว่าฉันหมดศรัทธาแล้วด้วยการบริหารแบบนี้คงไม่มีนักเตะคนไหนอยากเล่นให้ทีมชาติอีกหลายคนแสดงความไม่พอใจต่อวิธีที่สมาคมปฏิบัติกับโค้ชถ้าพวกเขาไม่ชอบใครเขาจะถูกปฏิเสธทันทีโดยไม่คำนึงถึงผลงานแฟนบอลบางส่วนถึงกับบอกว่าจะไม่สนับสนุนทีมชาติอีกต่อไปและจะดูอย่างเฉยๆไม่สนใจว่าทีมจะแพ้หรือชนะเพราะพวกเขาเชื่อว่าสมาคมกำลังทำลายแรงจูงใจของทั้งทีมแม้บางคนจะไม่ชอบสไตล์การคุมทีมของอิชิอิแต่หลายคนก็เห็นตรงกันว่าเขาควรได้รับโอกาสอย่างน้อยจนจบการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคัพเขาควรได้ทำหน้าที่จนหมดสัญญาเพื่อพิสูจน์ผลงานในสนามไม่ใช่ถูกตัดสินจากความคิดเห็นของคนไม่กี่คนอีกเสียงหนึ่งเสริมว่าถ้าจะอนุมัติหรือปลดควรรอจนจบการแข่งขันเพราะยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบอยู่หลายคนมองว่าการเปลี่ยนโค้ชในช่วงนี้คือความผิดพลาดเพราะโค้ชคนใหม่จะไม่รู้จักทีมและนักเตะเลยทำให้โอกาสล้มเหลวสูงมีการวิจารณ์คณะกรรมการเทคนิคอย่างหนักโดยเฉพาะเรื่องความเป็นมืออาชีพถ้าคุณดูสมาชิกคณะกรรมการเทคนิคบางคนยังโพสต์บ่นใน YouTube เป็นประจำเหมือนไม่เข้าใจวิธีการทำงานของฟุตบอลระดับชาติเลยแฟนบอลบางคนถึงกับพูดว่าถ้าพวกเขายังคิดไม่ออกว่าจะพัฒนาอย่างไรพวกเขาควรลาออกไปเถอะเพราะนี่คือรากของความผิดพลาดที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกพวกเขาเชื่อว่าการจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 ปีแต่การบริหารแบบนี้ทำให้ทุกอย่างวนกลับไปจุดเดิมแฟนบอลบางคนยังกล่าวแสดงความเสียใจมันเจ็บปวดที่ต้องเชียร์ทีมชาติในขณะที่ต้องเห็นความไร้ความสามารถของสมาคมพร้อมกับส่งกำลังใจให้อิชิอิคุณทำได้ดีแล้วอิชิอิซังคุณควรอยู่กับทีมที่มีระบบและแนวคิดที่ดีมากกว่านี้ไม่ใช่ปัญหาที่นักเตะแต่เป็นแนวทางคิดของผู้บริหารที่ทำให้ทุกอย่างล้าหลังหลายคนตั้งคำถามถึงมาตรฐานของสมาคมคุณไม่พอใจกับการชนะ16 นัดจาก30 เกมหรือและต้องชนะกี่นัดถึงจะพอใจถ้าแพ้ใน2 เกมสุดท้ายใครจะรับผิดชอบบางคนมองว่าสมาคมไม่เคยแสดงความรับผิดชอบเลยไม่ว่าจะผลลัพธ์เป็นอย่างไรทำไมถึงยอมรับโค้ชที่แพ้ซ้ำๆแต่กลับปลดคนที่ยังรักษาผลงานได้ดีมีการพูดถึงด้วยว่าสมาชิกบางคนในคริสตจักรเก่าควรถูกปลดเหมือนกันเพราะพวกเขาทำงานเหมือนของเล่นของคนรวยอีกเสียงหนึ่งเสริมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นไม่มีทางเป็นแบบนี้เพราะสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นให้ความเคารพโค้ชต่างชาติและนักเตะเสมออัตราชนะ 53% ถือว่าดีแล้วและผลงานของอิชิอิก็ดีกว่าโค้ชหลายคนในอดีตแม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ได้แย่จนต้องปลดพวกเขาตั้งคำถามกลับว่าคุณบอกว่าทิศทางไม่ตรงกันแล้วทิศทางของคณะกรรมการเทคนิคเองล่ะมันชัดเจนหรือยังบางคนเปรียบเทียบว่าอินโดนีเซียเองก็เคยล้มเหลวหลายครั้งแต่เมื่อพวกเขาให้เวลาโค้ชและสร้างระบบใหม่ขึ้นมาปัจจุบันพวกเขากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งในภูมิภาคแต่ที่นี่กลับเลือกไล่โค้ชออกเพราะเหตุผลส่วนตัวมากกว่าผลงานจริงเสียงวิจารณ์ยังพูดต่อว่าโค้ชที่มาจากสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นมีไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าจะหาคนที่ดีกว่าอิชิอิได้แม้ในเกมที่อิชิอิแพ้เขาก็ต้องเจอกับทีมระดับสูงกว่าเช่นในเกมที่พบกับฟลอเชียทีมยังแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในแผนการเล่นซึ่งหลายคนมองว่าเป็นสัญญาณดีการดึงโค้ชใหม่เข้ามาแค่เพื่อเอาชนะทีมที่อ่อนกว่ามันไม่มีประโยชน์เลยหลายเสียงเรียกร้องให้สมาคมเลิกประเมินโค้ชจากความสัมพันธ์ส่วนตัวมันไม่ยุติธรรมที่จะโทษโค้ชทุกอย่างเพราะระดับของนักเตะไทยเองก็ยังไม่ถึงระดับท็อปของเอเชียต่อให้เปลี่ยนกี่โค้ชปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิมหลายคนเสนอว่าควรให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งได้ลงสนามในเกมระดับนานาชาติเพื่อเก็บประสบการณ์มากกว่ามุ่งเน้นแต่ชัยชนะในระยะสั้นถ้าเรายังมองแค่ผลการแข่งขันเราจะได้แค่นักเตะเดิมๆที่ไม่มีการพัฒนาอีกความคิดเห็นกล่าวว่าพวกเขาควรให้เกียรติโค้ชและทีมงานมากกว่านี้ไม่ใช่ปลดเพียงเพราะความขัดแย้งส่วนตัวในท้ายที่สุดแฟนบอลหลายคนยอมรับว่าความรู้สึกต่อทีมชาติเปลี่ยนไปฉันเคยตื่นเต้นทุกครั้งที่ทีมชาติลงแข่งแต่ตอนนี้ไม่อยากดูอีกแล้วเพราะข้างบนเต็มไปด้วยการเมืองและข้างล่างในสนามกลับต้องรับผลของความผิดพลาดเหล่านั้นเสียงสะท้อนเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของแฟนบอลที่เชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงของวงการฟุตบอลไทยไม่ได้อยู่ที่โค้ชหรือผู้เล่นแต่อยู่ที่ระบบการบริหารที่ยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงสมาชิกระดับล่างบางคนแค่ต้องการความโดดเด่นดนตรีพวกเขาทำแบบเดิมซ้ำมาเกือบ30 ปีโดยไม่เห็นผลอะไรเลย
แล้วคณะกรรมการเทคนิคที่ชอบวิจารณ์นั้นมีความสามารถมากกว่าพวกเขาจริงหรือก่อนจะตัดสินคนอื่นลองหันกลับมามองตัวเองก่อนดนตรีผู้จัดการทีมคนก่อนก็ไม่ได้สร้างผลงานที่โดดเด่นดังนั้นถ้าไม่ยอมเปลี่ยนแนวคิดเก่าๆออกไปวงการนี้ก็คงไม่มีวันพัฒนาได้เลยพวกเขาควรออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่าเชอร์ชิกพูดอะไรไว้กันแน่เพราะการแอบอนุมัติการตัดสินใจแบบนั้นมันดูขี้ขลาดเกินไปถ้าทำแบบนี้จริงๆมันจะสร้างผลซียต่อผู้จัดการทีมคนต่อไปแน่นอนไม่มีใครเชื่อเหตุผลที่พวกเขาให้หรือเชื่อในคำอธิบายเรื่องความต่างด้านแนวทางมันชัดเจนว่าพวกเขาอาจแค่ไม่พอใจที่ไม่สามารถแทรกแซงการจัดการทีมได้เรื่องแบบนี้มันบ้ามากโดยเฉพาะเมื่อเห็นคณะกรรมการเทคนิคออกมาวิจารณ์ผู้จัดการทีมผ่านช่องของลูกชายตัวเองทุกคนมีอดีตของตัวเองแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเต็มไปด้วยความคลุมเครือและน่าสงสัยเกินไปโดยเฉพาะการจัดการของไดที่ดูไม่น่าไว้วางใจเลยจริงๆพูดตรงๆมันน่าผิดหวังพวกเขายังไม่สามารถหลุดจากวงจรแย่ๆนี้ได้หรือไงบางทีเชิร์ชเองอาจต้องลงมาเป็นผู้จัดการทีมเสียเองพฤติกรรมแบบนี้แหละที่ทำให้คนเริ่มหมดศรัทธาในสมาคมฟุตบอลของเดฟุตบอลระดับชาติของพวกเขามันจบแล้วจริงๆฉันเคยเริ่มกลับมาเชียร์อีกครั้งแต่ตอนนี้พอแล้วคงมีคำวิจารณ์นับล้านที่พูดเรื่องนี้ลองดูให้ดีๆทีมของเชิร์ชกำลังสร้างระบบที่มั่นคงคือเรื่อยๆอัตราชนะสูงถึง 53% และยังต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอีกด้วยถามจริงใครเป็นคนจ่ายค่ามัดจำใบรับรองเงินที่ใช้มาจากไหนและพวกเขาจะติดต่อใครหลังจากได้ใบอนุญาตนั้นแล้วมีแผนอะไรต่อไปไหมถ้าเขาตัดสินใจลาออกมันพอเข้าใจได้ว่าต้องใช้เวลาในการหาคนมาแทนแต่ถ้าโดนปลดโดยไม่มีใครมาแทนมันก็ไม่มีเหตุผลเลยจริงๆคนที่อยู่ในที่ประชุมนั้นเก่งกว่าหินจริงหรือฉันไม่เคยเห็นพวกเขาทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนอกจากพูดเรื่องที่ไร้สาระและนั่นแหละคือเหตุผลที่ทีมชาติไม่เคยพัฒนาผลงานตอนนี้ก็ไม่ได้แย่เกินไปจนถึงขั้นต้องแทรกแซงเพลงอย่าทำให้ฉันหัวเราะเลยที่บอกว่าโค้ชระดับเอเชียกำลังถูกคณะกรรมการเทคนิคจากอาเซียนประเมินผลงานฟังดูตลกมากสุดท้ายพวกเขาก็พยายามกลบเกลื่อนด้วยชัยชนะในรายการซีเกมกับ AF เท่านั้นพวกคุณในคริสตจักรควรรับผิดชอบด้วยเพราะฟุตบอลระดับสูงไม่พัฒนาเลยมันล้าหลังและขาดความคิดใหม่ๆทำไมถึงไม่มารถเดินไปในทิศทางเดียวกันได้อธิบายมาสิมันไม่ใช่แค่เรื่องทัศนคติแต่มันคือความมุ่งมั่นที่หายไปตอนนี้ทีมกำลังพัฒนาทั้งในแง่ของระบบและความหลากหลายของผู้เล่นการปลดเขาออกในช่วงนี้มันเร็วเกินไปฉันไม่สนับสนุนเลยจริงๆผู้บริหารพวกนี้มันโง่เขลาหรือเปล่าแม้แต่ผลงานของพวกเขาเองในอดีตก็ยังดูเละเทะพวกเขาชนะ2 นัดติดต่อกันแล้วซึ่งถือว่าทำตามเป้าหมายได้แล้วคุณยังจะเรียกร้องอะไรอีกคณะกรรมการเทคนิคมีทิศทางที่ชัดเจนบ้างไหมพวกเขาพร้อมจะไปแข่งในรูคีลีกหรือเปล่าเพราะสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็แค่คอยวิจารณ์คนอื่นถ้าคิดว่าพูดได้เก่งนักก็ลองมาเป็นผู้จัดการทีมเองสิทำทุกอย่างตามที่ตัวเองพูดแล้วมาดูกันว่าจะทำได้ไหมมันเหมือนกับสถานการณ์ของกัมพูชาเลยพวกเขาเรียกตัวเองว่าคณะกรรมการเทคนิคแต่ไม่ได้ทำอะไรจริงจังนอกจากวิจารณ์คนอื่นพวกเขาดูโง่เขลาและไม่มีประสิทธิภาพปลดผู้จัดการทีมเพราะผลงานฟุตบอลอ่อนแอแต่ถ้าโบสเองแย่พวกเขาควรปลดใครก่อนกันแน่เพลงความจริงแล้วคณะกรรมการเทคนิคต่างหากที่ควรถูกปลดออกเพราะสิ่งที่พวกเขาทำก็แค่ตัดสินใจผิดพลาดและไล่โค้ชออกโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนคริสตจักรเองออกแบบชุดทีมชาติอย่างสวยงามเพื่อให้แฟนๆสนับสนุนแต่สุดท้ายกลับเป็นคริสตจักรที่ทำลายความเชื่อใจของแฟนบอลใครที่รักฟุตบอลอย่างแท้จริงคงรู้สึกผิดหวังเหมือนฉันหมดศรัทธาในฟุตบอลระดับชาติไปแล้วต่อให้เปลี่ยนเชิร์ชก็ยังคงเป็นแบบเดิมเพราะระบบนี้มันไม่สามารถเติบโตได้อย่างมืออาชีพความฝันที่จะได้ไปฟุตบอลโลกก็เป็นแค่ภาพลวงตาแล้วคนที่เรียกตัวเองว่าสมาชิกคณะกรรมการเทคนิคพวกเขาทำอะไรอยู่กันแน่แม้แต่ในอดีตพวกเขายังเคยแพ้ลาวและตกรอบในซีเกมพวกเขาส่งเยาวชนไปต่างประเทศแต่กลับไม่มีผลฮานอที่เป็นรูปธรรมเลยถ้าการปลดเกิดขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าฉันอาจพอเข้าใจได้ถ้ามันเกิดหลังรอบคัดเลือกจบแต่ทีมชุดนี้ยังมีศักยภาพจะพัฒนาแม้จะมีโค้ชใหม่เข้ามาก็ไม่มีใครรู้ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงแต่มีแนวโน้มว่าจะล้มเหลวมากกว่าเพราะขาดความต่อเนื่องทีมชาติญี่ปุ่นใช้เวลาหลายปีในการสร้างหลักฐานจนแข็งแกร่งอย่าคาดหวังผลใน1 หรือ 2 ปีสุดท้ายฉันอยากบอกว่ายินดีด้วยอิชิคุนเป็นอิสระแล้วบางทีพวกเขาอาจกำลังวางแผนจะนำโค้ชชาวบราซิลเข้ามาแทนนั่นอาจเป็นเหตุผลของการอนุมัติแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจถ้างั้นตั้งคณะกรรมการเทคนิคให้พวกเขามาคุมทีมเองเลยสิแสดงให้เห็นกันไปเลยว่าพวกคุณเก่งจริงแค่ไหนคนพวกนั้นอายุมากเกินไปแล้วควรปล่อยให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำบ้างถึงอย่างนั้นอย่างน้อยก็ควรให้เกียรติคนที่ทุ่มเทมาก่อนพวกเขาทิ้งสิ่งมีค่ามากมายไว้เบื้องหลังแต่วิธีการของพวกเขามันขี้ขลาดและน่าผิดหวังฉันผิดหวังกับคริสตจักรจริงๆจากนี้ไปฉันจะไม่สนับสนุนไม่ซื้อสินค้าหรือบัตรอีกต่อไปไม่มีใครเห็นค่าของคริสตจักรจริงๆเหรอพวกเขาดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับโครงสร้างและทีมงานภายในมากกว่าเสียงของแฟนๆการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอิชิอิแบบนี้มันไม่ใช่การแสดงความเคารพเลยคณะกรรมการเทคนิคควรเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารไม่ใช่ปล่อยให้คนแก่ทำทุกอย่างวิธีคิดของพวกเขาดูล้าหลังและขาดความจริงใจการที่อิชิอิเป็นคนญี่ปุ่นไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่อง
น่าอายแต่ตอนนี้คณะกรรมการเทคนิคกลับทำให้รู้สึกแบบนั้นพวกเขาไม่มีผลงานที่ดีให้พูดถึงในอดีตทีมปัจจุบันก็ไม่ได้แย่แต่ถ้ามีปัญหาจากการบริหารผิดพลาดประธานคณะกรรมการเทคนิคต้องเป็นคนรับผิดชอบให้เข้ามาเป็นหัวหน้าคริสตจักรแทนจะดีกว่าเพราะอย่างน้อยเขาก็ยังมีความสามารถมากกว่าพวกที่อยู่ตรงนั้นแค่ใช้ตำแหน่งเพื่อปกป้องตัวเองมันกลายเป็นเรื่องทางการเมืองไปแล้วถ้ายังไม่ฟังเสียงของแฟนๆต่อให้แฟนบอลรักแค่ไหนสุดท้ายพวกเขาก็จะยอมแพ้กับคริสตจักรอยู่ดีบางทีประธานคณะกรรมการเทคนิค2 คนควรลองลงมาคุมทีมด้วยตัวเองแล้วทุกคนจะได้รู้ความจริงว่าพวกเขาเก่งจริงหรือแค่พูดเก่งเท่านั้นพอแล้วเธอถึงเวลาที่สมาคมควรให้เงื่อนไขที่ดีกว่านี้กับอิชิอิเขาเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยตั้งแต่แรกแต่สามารถพาทีมทำผลงานได้ดีในระดับนี้ถือว่าเกินความคาดหมายไปมากแล้วการหาผู้จัดการทีมที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทแบบเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพลงนี่คือเสียงสะท้อนของแฟนบอลชาวไทยหลังจากรู้ข่าวว่าสมาคมฟุตบอลไทซากุตัดสินใจแต่งตั้งโค้ชโชดะให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แม้ระหว่างการแข่งขันจะมีบางความคิดเห็นที่วิจารณ์โค้ชคนนี้อยู่บ้างแต่เมื่อดูภาพรวมแล้วสิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือกระแสวิพากษ์วิจารณ์รอบตัวการแต่งตั้งครั้งนี้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการฟุตบอลทันทีจำนวนความคิดเห็นที่หลั่งไหลเข้ามานั้นมากกว่าปกติถึง200เท่าหลายคนเริ่มสงสัยว่าเบื้องหลังการตัดสินใจนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ดูเหมือนว่ามีชื่อของคนแปลกหน้าหรือบุคคลที่ไม่มีผลงานชัดเจนถูกเสนอชื่อเข้ามาในตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปความรู้สึกของแฟนบอลตอนนี้เต็มไปด้วยความกังวลเหมือนว่าความวุ่นวายครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทันทีที่มีการประกาศผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่โค้ชอิชิอิถูกปลดออกจากตำแหน่งเพราะเขาเป็นคนที่สร้างความหวังและพลังบวกให้กับทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมาเขาไม่เพียงพัฒนาผลงานของทีมแต่ยังเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้เล่นหลายคนด้วยคุณคิดอย่างไรกับปฏิกิริยาของแฟนบอลชาวไทยหลังจากได้ยินข่าวว่าสมาคมไทซากุเลือกโค้ชโชดะเข้ามาคุมทีมคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นก้าวที่ถูกต้องลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพราะเสียงของแฟนๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการฟุตบอลช่องนี้จะนำเสนอปฏิกิริยาของแฟนฟุตบอลทั้งจากญี่ปุ่นและต่างประเทศเพื่อให้ทุกคนได้เห็นมุมมองที่หลากหลายจากทั่วโลกดังนั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมาในเร็วๆนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดถูกใจและให้คะแนนสูงๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตผลงานต่อไปด้วยเพราะเรายังมีอีกหลายมุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ในวงการฟุตบอลไทยที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้และเพื่อปิดท้ายวิดีโอนี้นี่คือเสียงของแฟนคลับสมุยบลูที่ยังคงเชียร์ทีมของพวกเขาอย่างสุดหัวใจเสียงเชียร์ที่ดังก้องออกมาว่าพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นเราจะลุกขึ้นอีกครั้งค่ายของเราจะไม่ยอมแพ้พลังของเรากำลังลุกโชนเราจะเผามันให้มอดไหม้และเดินต่อบนเส้นทางแห่งศักดิ์ศรี